ขาวๆกับอันนั้นที่เป็นแอ่งน้ำที่เราพยายามลดน้ำไว้นะคะตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะที่เราบอกว่าพยายามลดไว้นะว่าจะมีฝนมาช่วยล้าง 2.5 pm นะคะแต่ที่พยายามลดน้ำไว้4 วันวันนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ